หรือตัวย่อ BPD เป็นภาวะบุคลิกภาพผิดปกติชนิดก้ำกึ่งซึ่งเป็นโรคชนิดหนึ่งส่งผลต่อวิธีการคิดที่มีต่อตนเองและต่อผู้อื่นโดยจะมีอารมณ์ขึ้นลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมีอารมณ์รุนแรงมีอาการหุนหันพลันแล่นมีความคิดและนิสัยที่ไม่คงที่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันโดยผู้ป่วยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเซลฟ์อิมเมจหรือการมองตัวเองการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองส่งผลต่อการปฏิบัติต่อตนเองและคนรอบข้างเช่นมองตัวเองว่าเป็นคนฉลาดเป็นคนมีความมั่นใจหรือมองว่าตัวเองไร้ค่าผู้อื่นไม่รักเรานอกจากนี้ยังส่งผลต่อการควบคุมอารมณ์พฤติกรรมของตนเองและรูปแบบความสัมพันธ์กับผู้อื่นโดยผู้ป่วยไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวกับใครได้โดยพบว่าผู้ป่วย BPD นี้จำนวนหนึ่งมีการทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือพยายามฆ่าตัวตายเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็น Borderline Personality Disorder หรือ BPD การประเมินนี้จะต้องกระทำโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชหรือจิตแพทย์โดยจะใช้เกณฑ์ Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder 5th Edition หรือ DSM-5 เพื่อประเมินอาการโดยผู้ที่มีแนวโน้มจะมีอาการ BPD นี้มักจะพบอาการอย่างเช่นความบกพร่องทางบุคลิกภาพมีพฤติกรรมวิจารณ์ตนเองรู้สึกว่างเปล่าอย่างต่อเนื่อง Chronic feelings of emptiness ส่งผลต่อการโหยหาความรักอาจทำให้มีพฤติกรรมสนิทกับคนแปลกหน้าในระยะเวลาอันสั้นอาจนำไปสู่พฤติกรรมการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยหรือแม้แต่นำไปสู่ความไม่แน่ใจในรสนิยมทางเพศสับสนในภาพลักษณ์และอัตลักษณ์ทางเพศมีนิสัยเปลี่ยนแปลงตัวตนและนิสัยเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตหรือสิ่งที่ตนให้คุณค่าอย่างรวดเร็วบางครั้งอาจคิดว่าตนเองเป็นคนที่แย่มากรู้สึกเหมือนว่าไม่เคยมีตัวตนอยู่รู้สึกเป็นคนนอกหากเรามีเพื่อนในกลุ่มหรือเพื่อนในสำนักงานบางครั้งเราก็อาจจะคิดไปเองว่าเรารู้สึกเป็นคนนอกมีพฤติกรรมแยกตัวเมื่อมีความเครียดผู้ป่วยจะใช้กลไกทางจิต2แบบในการจัดการความเครียดคือการ splitting การมองปัญหาเพียงด้านเดียวแบบสุดโต่งและ projecting คือการโยนความผิดให้ผู้อื่นนอกจากนี้ยังมีอารมณ์ขึ้นลงทุกวันโดยแต่ละอารมณ์จะมีความเข้มข้นมากเช่นรู้สึกเศร้ามากวิตกกังวลหงุดหงิดฉุนเฉียวแต่ละอารมณ์เหล่านี้จะอยู่เพียงไม่นานพยายามอย่างมากที่จะทำให้ตัวเองไม่ถูกทอดทิ้งเนื่องจากผู้ป่วยจะกลัวการถูกทอดทิ้งเป็นอย่างมากบางครั้งก็จินตนาการไปเองว่าคนรักหรือคนใกล้ชิดมีท่าทีเปลี่ยนไปพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ตนเองถูกทอดทิ้งหรือถูกปฏิเสธจากการที่คิดว่าคนรักเป็นคนที่ดีพร้อมแต่ในเวลาต่อมาอาจเชื่อว่าคนรักไม่ใส่ใจตนเท่าที่ควรหรือให้ความรักไม่ดีพอจากคนที่รักมากก็อาจจะกลายเป็นไม่ชอบหรือโกรธเคืองหรือมีพฤติกรรมเป็นฝ่ายตัดความสัมพันธ์ก่อนเพราะคิดว่าตนกำลังจะถูกทอดทิ้งจึงกลัวการถูกปฏิเสธเลือกที่จะเป็นฝ่ายตัดความสัมพันธ์ก่อนเมื่อมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้อื่นก็มักจะมีความรู้สึกที่แรงกล้าอารมณ์รุนแรงรักมากหึงมากแค้นมากหรือเกลียดอย่างรุนแรงแต่ไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคงได้มีอาการโกรธอย่างรุนแรงไม่สมเหตุสมผลแสดงอารมณ์โกรธออกมาอย่างควบคุมไม่ได้เช่นใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นตอนที่รู้สึกโกรธรับมือความโกรธได้อย่างไม่เหมาะสมมักควบคุมอารมณ์ไม่ได้พูดจาถากถางประชดประชันหยาบคายหรือถึงขั้นลงไม้ลงมือมีความรักแรงเกลียดแรงหากมีความสัมพันธ์กับใครก็จะมีพฤติกรรมที่ไม่คงเส้นคงวาเวลารู้สึกดีด้วยก็จะรักมากแต่ถ้าบุคคลเดียวกันทำอะไรให้ไม่พอใจก็จะรู้สึกเกลียดเขาไปเลยอารมณ์หุนหันพลันแล่นอาจส่งผลต่อพฤติกรรมการขาดการยับยั้งชั่งใจหรือพฤติกรรมเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อตนเองพฤติกรรมอื่นเช่นการใช้จ่ายแบบไม่ยั้งคิดใช้จ่ายฟุ่มเฟือยพฤติกรรมการใช้แอลกอฮอล์หรือใช้สารเสพติดขับรถเร็วมากพฤติกรรมการกินไม่หยุดหรือมีพฤติกรรมการกินแล้วเอาออกหรือที่เรียกว่าบูลิเมียพฤติกรรมการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยนอกจากนี้อาจจะยังมีพฤติกรรมการพยายามฆ่าตัวตายมีพฤติกรรมทำร้ายตนเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือขู่ที่จะฆ่าตัวตายโดยมักเกิดขึ้นเมื่อรู้สึกว่าตนถูกทอดทิ้งหรือถูกปฏิเสธหากมีความเครียดสูง
อาจเกิดความคิดหวาดระแวงหรือมีอาการที่เรียกว่า dissociative symptoms ซึ่งจะเป็นอาการที่ทำให้จำอะไรไม่ได้ชั่วคราวตัดขาดตัวเองออกจากโลกความเป็นจริงบางครั้งผู้ป่วยอาจจะมีอาการของโรคจิตแต่เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆอาการบุคลิกภาพผิดปกติชนิดก้ำกึ่งต่างกับไบโพล่ายังไงโรคไบโพล่าหรือโรคอารมณ์สองขั้วจะมีอาการแปรปรวนต่างขั้วกันอย่างชัดเจนโดยช่วงที่มีขั้วบวกหรือเมเนียผู้ป่วยจะมีอาการร่าเริงคึกคักผิดปกติทำให้ร่างกายไม่รู้สึกว่าต้องการพักผ่อนจึงเกิดการพักผ่อนไม่เพียงพอไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนสมองคิดเร็วขึ้นพูดเร็วขึ้นระบบการตัดสินใจผิดปกติใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจู่ๆก็ซื้อของให้คนอื่นเยอะแยะไปหมดส่วนช่วงที่อยู่ในอารมณ์ขั้วลบหรือ depressed ผู้ป่วยจะมีอาการดิ่งเศร้าโดดเดี่ยวท้อแท้จนรู้สึกไม่อยากทำอะไรมีอาการนอนไม่หลับหรือนอนหลับมากเกินไปมีอาการเบื่ออาหารร้องไห้ง่ายและมีความรู้สึกเศร้าจนมีความคิดอยากฆ่าตัวตายในที่สุดโดยอาการไบโพล่านี้จะมีระยะเวลาเกิดขึ้นยาวนานหลายสัปดาห์แต่อาการบุคลิกภาพผิดปกติก้ำกึ่งจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวจนถึงหลายชั่วโมงสาเหตุอาจมาจากการที่เราซ่อนความเครียดความกลัวหรือความกังวลไว้ใน unconscious mind หรือจิตใต้สำนึกโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นการสำรวจตัวเองและหาปัจจัยที่ซ่อนอยู่ให้เจอโดยเร็วแล้วกำจัดความรู้สึกเหล่านั้นจะช่วยป้องกันเราให้พ้นจากโรคหรือภาวะนี้ได้ดีที่สุดหากตอนนี้คุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่และมีการสำรวจตัวเองยินดีด้วยที่คุณมีสติมีความตระหนักรู้เท่าทันความรู้สึกและความนึกคิดของตัวเองพยายามฝึกสติควบคุมสติฝึกสมาธิหากมีอะไรมาทริกเกอร์หรือมาสะกิดอารมณ์เราก็ต้องพยายามมีสติรู้เท่าทันอารมณ์พยายามจัดการอารมณ์และควบคุมสติไม่ให้เผลอวู่วามหรือทำร้ายผู้อื่นหรือทำอะไรที่แย่ๆออกไปสาเหตุและปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดอาการ borderline personality disorder หรือ BPDประการแรกอาจจะมาจากพันธุกรรมมีงานวิจัยที่ศึกษาในฝาแฝดหรือสมาชิกในครอบครัวเดียวกันพบว่าคนที่มีสมาชิกในสายเลือดเดียวกันป่วยเป็น BPD จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการป่วยเป็น BPD ด้วยเช่นกัน 2. อาจเกิดจากความผิดปกติของสมองบุคคลที่มีการเปลี่ยนแปลงของสมองในส่วนที่ทำงานเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์และการยับยั้งชั่งใจหรือสารสื่อประสาททำงานผิดปกติเช่นสารเซโรโทนินหรือฮอร์โมนนอร์เพเนฟรินที่ตอบสนองต่อความเครียดก็จะส่งผลให้บุคคลมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์และการยับยั้งชั่งใจได้ 3. อาจเกิดจากความเครียดรุนแรงในวัยเด็กบุคคลที่มีประสบการณ์วัยเด็กที่ไม่ดีได้รับความเครียดรุนแรงในวัยเด็กอาจเกิดจากการเลี้ยงดูหรือพฤติกรรมสิ่งแวดล้อมรอบตัวเช่นการโดนถูกล่วงละเมิดทางเพศถูกทอดทิ้งหรือต้องสูญเสียบุคคลที่รักตั้งแต่อายุยังน้อยการถูกเลี้ยงดูโดยการใช้สารเสพติดจนมีการปล่อยปละละเลยหรือโดนทำร้ายหรือการถูกเลี้ยงดูแบบโดนควบคุมชีวิตมากเกินไปโดยผู้ที่เลี้ยงดูจะเกิดความขัดแย้งในใจไม่กล้าปล่อยให้เราเป็นอิสระเกิดความวิตกกังวลว่าลูกจะทอดทิ้งในอนาคตซึ่งเป็นการส่งต่อความวิตกกังวลนั้นสู่เราโดยไม่รู้ตัวการรักษาภาวะบุคลิกภาพผิดปกติชนิดก้ำกึ่งงานวิจัยตัวเต็มจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะใครสนใจงานวิจัยแบบละเอียดสามารถอ่านได้เป็นภาษาไทยอ่านง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็น่าสนใจแต่ในคลิปนี้พยายามจะเล่าคร่าวๆนะคะถึงวิธีการรักษาภาวะบุคลิกภาพผิดปกตินี้หากเราได้รับการยืนยันได้รับผลวินิจฉัยแล้วว่าเป็นผู้ป่วยที่มีภาวะบุคลิกภาพผิดปกติชนิดก้ำกึ่งแพทย์จะแนะนำให้ผู้ป่วยบอกคนใกล้ชิดอย่างครอบครัวหรือเพื่อนๆเพื่อให้คนรอบข้างตระหนักและเข้าใจถึงอาการป่วยช่วยให้ปรับความเข้าใจและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ซึ่งจะทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยใช้การรักษาแบบอาจจะเป็นวิธีการใช้จิตบำบัด TFP ลดความคิดความหุนหันพลันแล่นวิธี CBT ซึ่งช่วยให้ผู้ป่วยเห็นกรอบแนวคิดของตนเองควบคู่กับบำบัดพฤติกรรมหรือพฤติกรรมบำบัดแบบ DBT การฝึกทักษะต่างๆเช่นทักษะสัมพันธภาพระหว่างบุคคลทักษะการฝึกจัดการอารมณ์ตัวเอง
ทักษะการฝึกความทนทานต่อความทุกข์ โดยแนะนำให้ผู้ป่วยพยายามสำรวจตัวเอง แทนที่จะตอบโต้อารมณ์ออกไปทันที ให้พยายามคงสัมพันธภาพกับผู้อื่น ด้วยการสังเกตความรู้สึกของตนเองและผู้อื่นมากขึ้น รับมือกับความคิดต่างๆ ด้วยการจดจ่อในสิ่งที่กำลังทำอยู่ มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ รวมทั้งในผู้ป่วยบางรายอาจต้องใช้ยาในการควบคุมอาการ เช่น ยารักษาภาวะซึมเศร้า ยาปรับอารมณ์ให้คงที่ หรือยารักษาโรคจิตเวช โดยผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตอย่างภาวะซึมเศร้า โรควิตกกังวล และโรคไบโพล่า จะต้องได้รับการรักษายาควบคู่ไปกับพฤติกรรมบำบัด อย่างไรก็ตามเราเข้าใจคุณและขอเป็นกำลังใจเล็กๆให้คุณในการเติบโตอย่างก้าวหน้าและสำเร็จด้วยความภาคภูมิใจนะคะ